วัสดีครับ ต่อไปจะเป็นหัวข้อเรื่องรถไฟขนส้มจากหูหนานวิ่งไกล 2,000 กิโลเมตรมุ่งสู่เวียงจันทร์นะครับอย่างนี้ครับรถไฟเที่ยวแรกที่ขนส้มจากทางตอนกลางของประเทศจีนจากเมืองวายหว่านะครับวายหว่าขออภัยนะฮะถ้าพูดไม่ถูกเป็นภาษาจีนนะฮะวายหว่ามณฑลหูหนานมุ่งสู่เวียงจันทร์ด้วยระยะทาง 2,000 กิโลเมตรส้มสายพันธุ์ปิงถังแล้วก็มีเครื่องจักรกลการเกษตรขนาดเล็กแล้วก็มีรถขุดขนาดเล็กถูกส่งจากทางภาคกลางของจีนมาที่เมืองคุนมิงแล้วส่งต่อมาที่สปป.ลาวนะครับทีนี้มันสำคัญอย่างนี้ครับคือเป็นรถไฟสายแรกที่เชื่อมระหว่างจีนตอนกลางคือหูหนานกับประเทศสมาชิกอาเซียนผมใช้คำว่าอาเซียนนะครับเพราะว่าลาวเดี๋ยวนี้ต้องใช้คำว่าฮับไปแล้วโลจิสติกเซ็นเตอร์เลยนะครับทีนี้เมื่อเป็นดังนี้เราก็จะเห็นภาพนะครับทีนี้ผมจะลองมาสรุปให้ฟังนะครับข้อที่หนึ่งนะครับมณฑลต่างๆจากทุกภาคของจีนเริ่มทดลองส่งสินค้าทางรถไฟมาที่คุนมิงที่เป็นต้นทางของรถไฟที่จะเชื่อมระหว่างจีนกับเวียงจันทร์นะครับเพื่อส่งต่อมาที่เวียงจันทร์และส่งต่อไปยังไทยมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามหรือกัมพูชาอันนี้ก็คือจีนเนี่ยเขาเล็งแล้วนะครับเขาเริ่มนะครับข้อที่สองการทดลองนี้เขาทดลองเพื่ออะไรเพื่อหาข้อสรุปและหาแนวทางใหม่ๆในการส่งสินค้าออกไปต่างประเทศด้วยทางรถไฟแทนระบบทางเรือหรือทางรถยนต์ซึ่งกำลังมีปัญหามากมายในวันนี้นะครับคือในมณฑลต่างๆของจีนในอดีตนั้นก็ส่งเฉพาะทางรถยนต์กับทางเรือทีนี้พอรถยนต์กับเรือมีปัญหาไอ้การจะมาส่งทางรถไฟมันก็เป็นเรื่องใหม่เมื่ออยู่ต่างมณฑลกันเนี่ยมณฑลจีนกว้างใหญ่มากนะครับแทบจะเรียกว่าต่างมณฑลเนี่ยก็เหมือนกับต่างประเทศกันเลยนะครับเพราะแต่ละมณฑลนี่40-50 ล้านทั้งสิ้นนะครับประชากรเขา1,000 กว่าล้านข้อมูลเนี่ยบางครั้งความลึกซึ้งเนี่ยมันก็ไม่รู้ลึกเพราะฉะนั้นแต่ละมณฑลเนี่ยก็ต้องพยายามศึกษาทดลองเรียนรู้หาข้อสรุปเพื่อปรับปรุงการส่งสินค้าของมณฑลของตนออกไปต่างประเทศให้ดีที่สุดนะครับทีนี้ข้อที่สามเมื่อเขาทดลองสักผมคิดว่าไม่น่าเกิน5 เที่ยวนะครับ4-5 เที่ยวนะฮะเขาน่าจะได้ข้อมูลต่างๆมาวางแผนการส่งสินค้าต่างๆเพื่อให้เข้ากับระบบการขนส่งทางรถไฟข้ามประเทศที่จะมาทางอาเซียนนี้ที่มณฑลต่างๆเขายังไม่มีข้อมูลนะครับเช่นเรื่องเอกสารต่างๆหนังสือรับรองต่างๆการตรวจโรคพืชการป้องกันโรคพืชหรือในกรณีสินค้าเครื่องจักรต่างๆการใช้เอกสารและการขออนุญาตเพื่อการนำเข้าในแต่ละประเทศแต่ละด่านบางทีมีข้อแตกต่างกันนะครับเพราะว่าอะไรขออนุญาตกับกระทรวงเกษตรก็ขออีกแบบเอกสารอีกแบบทีนี้บางทีในตู้นึงเนี่ยมันมีเครื่องจักรก็มีนะครับเครื่องยนต์ก็คนละแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าก็กระทรวงต่างกระทรวงเนี่ยเอกสารการขอมันต่างกันทั้งสิ้นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเรือขอแบบนี้ทางรถยนต์ขอแบบนี้แต่พอรถไฟขอแบบนี้เป็นไปได้ครับแตกต่างนะครับไม่ใช่เหมือนนะครับ
อาจจะมีข้อแตกต่างกันราว 20% นะครับโดยประมาณทีนี้นี่คือสิ่งที่บ่งชี้ว่าเส้นทางรถไฟจีนลาวจะเป็นเส้นทางการค้าใหม่ตามที่เราได้ประเมินไว้อย่างแน่นอนตามชื่อที่เราตั้งเป็นช่องของเรารถไฟจีนลาวเส้นทางการค้าใหม่เราตั้งชื่อนี้เพราะเรามองเห็นจินตนาการเห็นว่าอนาคตเส้นทางรถไฟจีนลาวหรือลาวจีนนี้จะเป็นเส้นเลือดใหญ่และเป็นเส้นเลือดหลักของการขนส่งจากประเทศจีนมาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนและหรือการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆจากการผ่านทางจีนไปยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆเริ่มนับหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าสปป.ลาวจะเป็นดาวจรัสแสงในไม่ช้านี้สวัสดีครับ